เพื่อนคนไหนที่ชื่นชอบการถ่ายรูปวันนี้พี่หมีพูวิลล่ามีบ้านมาแนะนำ1 หลังที่ถ้าได้มาแล้วรับรองว่าเมมเต็มแน่นอนบ้านหลังนี้เลย Snap Stay พูวิลล่าบ้านพักสไตล์โมเดิร์นทรงกลองที่เขาตกแต่งมาโทนสีขาวตัดสีดำทำให้ตอนเวลาถ่ายรูปมันขึ้นกล้องมากทุกคนโซนไฮไลท์ของเขาคือโซนสระว่ายน้ำเลยทุกคนสระว่ายน้ำเขากว้างรับกับตัวบ้านมากและสระว่ายน้ำเขาไซส์4x8 เมตรเลยจากนี้ยังมาพร้อมกับสไลเดอร์ยาว6 เมตรโต๊ะนั่งทานข้าวข้างสระขนาดเบิ่มบ้านหลังนี้ยังมีพื้นที่สีเขียวเยอะมากที่ชอบบ้านแบบร่มรื่นหน่อยนี่รักเลยส่วนห้องนั่งเล่นของเขาจะมีทั้งโต๊ะพูลคาราโอเกะไฟเทคและโต๊ะทานข้าวให้ด้วยใครอยากจะประกอบอาหารก็สามารถประกอบอาหารตรงนี้ได้เลยชั้นล่างของบ้าน Snap Stay จะมี1 ห้องนอนอีก2 ห้องจะอยู่ชั้น3ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวทั้งวันธรรมดาราคาเริ่มต้นที่ 7,900 บาทพักได้10 ท่านส่วนวันเสาร์ราคาจะอยู่ที่ 14,900 บาทพักได้10 ท่านสนใจทักแอปเขียวมาหาพี่หมีได้เลยที่แอดบ้านพูแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ